เก็บไปเมื่อกี้ยังไม่เท่าอีก ดิสบูลิก ใช่ homemade gun เอาไปยิงอะไรอ่ะ เด็กเขายิงเล่นๆนะเมื่อตอนผม เด็กๆ เด็กๆผมก็ยิงจิ้งหรีดยิงจักรจางพวกนั้น ถ้าโดนน่าจะเจ็บอยู่นะ อุ้ยเจ็บ เมื่อกี้พี่เกือบโดนอ่ะรู้เปล่า ปาล์มผมทำไหมชัวร์ชัวร์โตเอา เอาเร็วทำให้ดูหน่อย ออกวิดีโอด้วยเห็นไหมนี่ ชู ทีเดียวเลย ระวังระวัง ชู ระวัง ชูเนี่ยช่วยกันมือเล่นมั้ยเราเกิน นี่ กระแท่งซะหน่อยบูลิกนี่ไงอย่างนี้ put the little fruit inside and then แอนกัน very good เป็นลมอ้าวหนูยิงเลย ตักหน่อย you have to push hard and fast one two hard and fast จ้ะ good one มา แข็งอ่ะ เก่งมาก you want to try that's okay I just make the video อันนี้เหรอคะใส่ตรงไหน อันนี้ อ๋อ ใส่นี้ก่อนอืม หรือว่าใส่ตัวนี้อันนั้นใหญ่ไปเลยเยอะมันจะอัดนี่ โอ้ยมันใส่ไม่ได้อ่ะ alright just push it in Put push,เข้าไป push it in hard yeah โอ้ กดเข้าไป and then it makes a good seal and then push hard and fast Really all the now? way ได้ ยินไหม เอามา โอ้ไม่เป็นไร อะไรนะ เอาให้เด็กมาเล่ ยิ น นไหมเอาหนูยิงไหม เอายิงใหม่เร็วแรงๆเล จับ ย ไปแรงเอาเลยหนึ่งสองสาม เย้ เอาไหมบุหรีบุหรีเจอกู 5 minutes little toy gun piece of bamboo and some berries from a bush and you have a little toy gun the simple life the slow life